สวัสดีครับผมสินแสออโต้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขและฮวงจุ้ยสูงครับวันนี้เราอยู่ในชื่อตอนที่ว่าเลขที่ห้องและเลขทะเบียนรถนะครับที่ส่งเสริมเฉพาะด้านต่างๆครับเลขชุดถัดมากันเลยครับเลขชุดนี้ครับ140ครับฟังอีกทีนะครับ140ครับเลขชุดนี้เป็นเลขมหัศจรรย์นะครับใช้ได้กับทุกดวงชะตานะครับใครที่มีเลขทะเบียนรถเลขที่นี้หรือเลขที่ห้องเลขที่นี้แล้วก็รับรองว่าประสบความสำเร็จแบบเกินคาดครับตัวเลขไม่มีดีที่สุดหรือร้ายที่สุดนะครับมีตัวเลขที่เหมาะสมคนนั้นหรือไม่ผมสินแสออโต้ไม่สนับสนุนเอาตัวเลขไปเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับชอบกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่คลิปถัดไปครับสิ้นปีนี้ผมมีคลิปพิเศษด้วยนะครับฝากช่วยติดตามกันไว้ด้วยนะครับไว้พบกันครับ